อแฟนแต่งงานฉันเลยอกหักมีความช้ำหนักมาพักอยู่ลพบุรีโรงแรมชั้นสองเข้าจองที่ห้องเบอร์สี่หลับตานอนท้อทนหรือดีนอนที่นี่2 คืนแล้วเราพอคืนที่3 2 ยามกว่า